วัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟางเองค่ะ พรุ่งนี้ Eucerin Aquamarine Overnight Repair มีภารกิจท้าฟางโชว์หน้าฉ่ำวาววนไปกับ 5 สถานที่ถ่ายรูปสุดชิคย่านเจริญกรุง ซึ่งฟังว่าเราต้องออกกันไปทั้งวันแน่ๆเลย แต่ฟังก็ไม่กลัวหรอก เพราะว่าฟังมีตัวช่วยที่ดี อย่างนี้เลย Eucerin Aquamarine Overnight Repair เพื่อนๆเราติดตามกันดูนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยฟังขอทาครีมเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก่อนทาเสร็จปุ๊บรู้สึกชุ่มชื้นทันทีเลย ถ้าไม่เชื่อเราลองมาวัดกันโดยเครื่องวัดสภาพความชุ่มชื้นของผิวค่ะ นี่ได้ตั้ง 90% แน่เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพรุ่งนี้หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วหน้าของฟางจะยังฉ่ำวาวยาวนานตลอดวันเหมือนสาวเกาหลีหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าทำได้จริงไหมก็ต้องรอดูนะคะพี่ฟางคะก่อนเริ่มภารกิจอ่ะขอกระเป๋าหน่อยค่ะกระเป๋าทำไมอะ ขอยึดเครื่องสำอางนะคะ เฮ้ยไม่ได้ ขนาดนี้เลยเหรอโอเคทีมงานก็ยึดไปหมดแล้วนะคะ กระเป๋าของทุกอย่างรวมถึงเครื่องสำอางด้วย แต่ไม่เป็นไรเราไม่กลัว เพราะว่าฟังมั่นใจว่าผิวหน้าเนี่ยจะยังฉ่ำวาวตลอดภารกิจเจนถึงแล้วนะคะโลเคชั่นแรกของวันนี้ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นาฮิมคาเฟ่นั่นเองจะบอกว่าที่เนี่ยน่ารักมากคือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากสำหรับวันนี้เพราะว่าเราอยากจะมาถ่ายรูปเล่นกันใช่ไหมเราก็ต้องมาสถานที่ที่แบบมันแบบคิ้วๆแบบนี้ขอเมนูด้วยค่ะนี่จานที่มีการตกแต่งที่แบบน่ารักที่สุดบนเมนูนี้เลยนะน่ารักมากอะสั่งเพิ่มแล้วกันมาแล้วโอ้น่ารักเป็นของที่น่ารักแต่กินลำบากมากเลยนะบอกเลยจุดนี้คอแห้งก็ต้องดื่มน้ำแต่ถ้าผิวแห้งก็ต้องอย่าลืมเติมน้ำให้ผิวนะคะ ผิวจะได้ชุ่มชื้นฉ่ำวาวแบบนี้ผ่านที่แรกไปแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ที่2กันเลย และที่นี่ก็คือ Warehouse 30 นั่นเอง เล่นใหญ่ให้สมสถานที่นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเป็น Creative Community Complex นะ มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ที่ช้อปปิ้งชิคๆชิลๆด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศข้างในกัน นี่ขนาดถ่ายอินดอร์นะเนี่ย มืดก็มืดแสงก็น้อยแต่หน้าชุ่มชื้นฉ่ำวาวสักอย่างแสงไหนก็ไม่กลัวและแล้วเราก็มาถึงโลเคชั่นที่ 3 ของวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือซอยเจริญกรุง 32 นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะจะมีสตรีทอาร์ตมากมายเลย สามารถถ่ายรูปแบบชิคๆแนวสตรีทกันได้ค่ะไหวสิที่ไหวนี่คือหน้านะหน้ายังไหวอยู่อันนี้คือไม่ใช่หน้ามันนะมันคือแบบว่าเป็นหน้าชุ่มชื้นฉ่ำวาวพอผิวเราอิ่มน้ำเนี่ยหน้าเราก็จะฉ่ำวาววนไปแบบนี้นะคะไปพร้อมถ่ายต่อค่ะวันนี้ถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ไหวถ้ามันยังมีไฟอยู่นะไปผ่านไปแล้ว3ที่นะคะตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานที่ที่4นั่นก็คือโซเฮงไถนั่นเองค่ะคือทุกคนที่มาที่นี่เขาจะได้รูปสวยๆกลับไปหมดเลยไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะตรงระเบียงตรงนั้นไหม ตรงนู้น ใช่แต่ว่ามันจะแบบย้อนแสงนะพี่ฟางจะไหวไหม โอ้สบายมากจะตามแสงย้อนแสงวันนี้เนี่ยจัดให้ let's goและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สุดท้ายกันแล้ว นั่นก็คือที่ One Day Wallflowers นั่นเองปกติที่ฟังมาเนี่ยก็เคยไปแต่โซนคาเฟ่แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น เราจะมาจัดดอกไม้กันค่ะไปเย้วันนี้เราไม่ได้มาแบบไร้ความรู้นะคะเราจะมีพี่มาช่วยเรานะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อเกมครับพี่เกมนะคะดอกไม้ในวันนี้นะคะมีน้องแฟนคลับมาขอถ่ายรูปด้วยนี่ปกติเวลาจะถ่ายรูปนี่คือต้องทัชอัพนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงถึงแม้จะโดนยึดเครื่องสำอางไปแล้วเราก็พร้อมค่ะถ่ายได้สบายมาก
ว่าภารกิจวันนี้ของพวกเราเสร็จสิ้นแล้ว แต่ไหนๆก็อยู่แถวนี้นะฟังก็เลยคิดว่าเราควรจะมาแวะที่ไอคอนสยามซะหน่อยเพราะว่าที่เนี่ยตรง River Park ชั้นล่างเขาจะมีโชว์น้ำพุด้วยเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าได้มาถ่ายรูปกับน้ำพุสวยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแถมของการถ่ายรูปโชว์หน้าชุ่มชื้นฉ่ำวาวของเราในวันนี้แต่ยังไม่ถึงเวลาโชว์เพราะฉะนั้นเราต้องไปเติมของรอดีกว่า รู้สึกว่าจะอยู่ที่วัดสันชั้น5อ๊ะนี่เลยอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเลยอะไรจะพอดีขนาดนั้น วันนี้เป็นวันของเราจริงๆไปนี่เจอแล้วตัวนี้เลย ต้องซื้อกลับไปเติมน้ำให้ผิวนะคะ น่าจะได้ชุ่มชื้นฉ่ำวาววนไป ถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวฟังเช็คให้ดูเลยก็ได้ ว่าทั้งวันมาแล้วเนี่ยหน้ายังชุ่มชื้นอยู่หรือเปล่า ขอเบิกเลยค่ะ เบิกเครื่องหน่อยนะคะ ต้องพิสูจน์หน่อยแล้วว่าผิวเราจะยังชุ่มชื้นอยู่หรือเปล่า 86.8% เรื่องจริงไม่ได้โม้ใครที่อยากมีผิวโกลว์สุขภาพดีจากข้างในต้องตัวนี้เท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วย มาแล้วนี่คือการแสดงน้ำพุของไอคอนสยามนะคะ คนพร้อมกล้องพร้อม น้ำพุก็พร้อมถ่ายรัวๆเลยค่ะ ถ่ายเสร็จแล้วนี่ตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยนะคะ ผิวหน้าฟังก็ยังชุ่มชื้นฉ่ำวาวเนียนกริบอยู่เลย ขนาดไม่ได้เติมหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะก็เพราะว่าเมื่อคืนฟังใช้ Eucerin Aquamarine Overnight Repair ไงมิชชั่นวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้รู้สถานที่สุดชิคในการถ่ายรูปในย่านเจริญกรุงและไอคอนสยามกันนะ แล้วมามีผิวหน้าชุ่มชื้นฉ่ำวาวแบบฟังด้วยกันนะคะบ๊ายบาย